สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Uncle Gaming เล่นเกมกับลุงนะครับวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับไกด์เกม Ragnarok Mobile M Eternal Love หรือ ROM กันอีกครั้งนะครับและยังคงเป็นซีรีส์ไกด์เกมแบบเจาะลึก Fundamental Series ครับวันนี้เราจะโฟกัสกันไปที่หัวข้อ Physical Damage ครับโดยเจาะลึกกันไปที่ค่า Damage ของตัวละครสายกายภาพที่ใช้สกิลครับเพื่อนๆหลายๆคนที่เล่นเป็น DPS สาย Damage กายภาพไม่ว่าจะเป็นการล่าบอสลงดันกิลวอร์หรือลงแข่ง PVP หรือ66คงเคยสงสัยกันบ้างแล้วครับว่าจะบิวตัวละครของเรายังไงค่าต่างๆที่จะทำให้ดาเมจสกิลของเราแรงขึ้นมันมีหลากหลายเหลือเกินจะอัพยังไงทำอย่างไรให้ดาเมจมันพุ่งสูงสุดและการที่ดาเมจมันจะแรงไม่แรงมันคิดยังไงครับแล้วมันมีค่าต่างๆมากมายเป็นเต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นค่าตีขนาดค่าตีธาตุค่าเพนและอื่นอีกมากมายมันจะเลือกอัพยังไงต้องอัพแค่ไหนและแต่ละอาชีพตีใกล้ตีไกลมันอัพเหมือนกันไหมแล้วพาไปถึงว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะเลือกใช้ยังไงดีเพื่อให้ดาเมจสูงสุดครับและวันนี้เราจะไขข้อสงสัยกันอย่างละเอียดเลยครับว่าดาเมจสายกายภาพมันคิดยังไงและต้องทำยังไงให้เราบิวตัวละครของเราให้มีดาเมจสูงที่สุดบนพื้นฐานของอุปกรณ์และการ์ดที่เรามีครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณเว็บ ROM Handbook ครับซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิงฟอร์มูล่าต่างๆจากเกมครับทำให้แชมป์เอาโค้ดมาแกะทำการวิเคราะห์แล้วมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆในวันนี้ครับขอบคุณเพื่อนๆในปาร์ตี้ D6 นะครับและเพื่อนๆในปาร์ตี้66ในกิลอินเซนของผมนะครับที่ออกไอเดียและสนับสนุนการทำคลิปมาโดยตลอดครับและที่สำคัญครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมและติดตามช่อง Uncle Gaming เล่นเกมกับลุงของผมมาโดยตลอดนะครับและขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าแชมป์ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะครับไม่ได้มีแบ็กกราวด์การทำงานด้วยการเขียนโปรแกรมครับเป็นพนักงานเงินเดือนปกติที่ชอบเล่นเกมครับผมดังนั้นถ้าหากข้อมูลในคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและที่สำคัญเนื้อหาแชมป์จะขออนุญาตโฟกัสไปที่การบิวตัวละครสเตตัสและของสวมใส่ที่เหมาะกับการเล่น PVP หรือ66หรือ Guild War เป็นหลักเช่นเดิมนะครับเพราะเป็นคอนเทนต์ที่ผมและเพื่อนๆน่าจะสนใจกันครับและอีกทั้งน่าจะเป็นคอนเทนต์สุดท้ายของเกมที่สนุกที่สุดแล้วครับผมและขอย้ำอีกทีว่าคลิปนี้จะเน้นเจาะลึกการโจมตีเป็นหลักนะครับการอัพเพื่อเพิ่มพลังป้องกันลดดาเมจที่ได้รับจะไม่ได้โฟกัสกันในคลิปนี้ครับแต่จะกล่าวถึงให้เข้าใจกลไกการทำงานของดาเมจแต่ไม่ได้เน้นนะครับว่าจะทำอย่างไรให้โดนดาเมจเบาลงครับก่อนที่จะเริ่มกันนะครับฉันขอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้เพื่อเอาชนะอัลกอริทึมของ YouTube และเป็นกำลังใจให้ฉันทำคลิปต่อๆไปเพื่อมาสนุกกับเพื่อนๆอีกนะครับและฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล่นเกมกับลุง Uncle Gaming เพื่อนๆพลาดคอนเทนต์ดีๆมีสาระแบบนี้ครับเอาละครับเพื่อนเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะวิเคราะห์กันเกี่ยวกับ Physical Damage ในวันนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น3ส่วนครับเริ่มตั้งแต่การคำนวณ Damage ครับว่าในเกม Ragnarok Mobile Damage จากสกิลกายภาพเนี่ยคิดกันยังไงกันแน่หลังจากเราเข้าใจสูตรกันแล้วนะครับว่าตัวคูณต่างๆในสมการการคำนวณค่าความเสียหายเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วและเวลาเราจะมาใช้เลือกบิวตัวละครของเราเนี่ยนะครับจะบิวค่าต่างๆอย่างไรค่าต่างๆส่งผลต่อดาเมจแค่ไหนต้องอัพเท่าไหร่แล้วอัพยังไงเราจะมาโฟกัสการที่บิวในส่วนที่2กันครับและสุดท้ายครับเราจะมาสรุปกันสักทีหลังจากที่เพื่อนๆเข้าใจการคำนวณดาเมจเข้าใจการบิวตัวละครผ่านค่าตัวคูณดาเมจหรือ damage multiplier ต่างๆไปแล้วเวลาเราไปใช้จริงเราจะเลือกใช้ค่าต่างๆอย่างไรเราจะมาสรุปไปพร้อมๆกันครับผมในส่วนแรกเลยครับคือวิธีการคำนวณดาเมจครับค่าดาเมจหรือค่าความเสียหายที่เกิดจากที่เราโจมตีใส่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามหลักการง่ายๆที่ควรจะเป็นครับก็คือดาเมจเนี่ยควรจะเป็นค่าพลังการโจมตีของเราเอาไปลบกับค่าป้องกันของฝ่ายตรงข้ามแล้วออกมาเป็นค่าความเสียหายครับมันควรจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับเรียบง่ายสวยงามแต่ชีวิตจริงเราไม่ใช่แบบนั้นครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างสกิลหนึ่งครับเป็นสกิลโจมตีหลักของอาชีพฮีโร่น้องแมวเอลิเนียท่า Mercury Concerto ครับท่าดาวตกสุดแรงท่านี้สูตรในการคำนวณดาเมจคืออันนี้ครับใช่แล้วครับนี่ยังไม่หมดนะครับแคปมาแค่บางส่วนครับท่านี้ใช้ทั้ง Physical Attack Magic Attack เอามาบวกกันคูณกับตัวคูณมากมายแล้วไปหักลบกับอะไรอีกมากมายจนออกมาเป็นดาเมจที่เราใช้โจมตีครับอันนี้แค่ตัวอย่างครับสกิลโจมตีแต่ละท่าจะมีสูตรที่แตกต่างกันออกไปครับไม่เหมือนกันมากบ้างน้อยบ้างแต่ยังไม่ท้อนะครับถ้าจะให้สรุปวิธีการคำนวณดาเมจสกิลมันก็มีแก่นของการคำนวณเหมือนกันอยู่ครับแชมป์ขออนุญาตสรุปออกมาเป็นสมการนี้ครับซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่านี่เป็นหลักการคิดนะครับแต่มันมีรายละเอียดปลีกย่อยนิดหน่อยที่แตกต่างกันไปในแต่ละอาชีพครับไว้ว่ากันในคลิปต่อๆไปนะครับเอาล่ะกลับมาดูที่สมการนี้ครับดาเมจหรือค่าความเสียหายเกิดจากการคำนวณของ7ส่วนด้วยกันครับคือส่วนหนึ่งเลยคือ attack final ค่าที่เป็นผลรวมของพลังโจมตีพื้นฐานและตัวคูณพลังโจมตีพื้นฐานของฝ่ายโจมตีครับ
เอามาคูณกับส่วนที่2คือ Def Final ครับคือค่าป้องกันโดยรวมของฝ่ายป้องกันที่ได้จากไอเทมสมุดของสวมใส่ครับเอามาคูณกับส่วนที่3ครับคือ1ลบ Damage Reduct 2บวกกับ Refine Attack ครับในส่วนที่3เนี่ยคือค่าที่ไว้ใช้ลดทอน Damage อีกฝ่ายครับที่ออกมาจากสกิล of Mail Card แล้วมาคูณกับส่วนที่4ครับคือ Damage Change เป็นเปอร์เซ็นต์คือค่าที่ได้จากรูนอาชีพของที่บวกค่าสกิลต่างๆเอามาคูณกับส่วนที่5ครับคือ1ลบ Refine Damage Reduct อันนี้คือค่าพลังป้องกันที่ได้จากการตีบวกของสวมใส่นะครับแล้วมาคูณกับส่วนที่6ครับคือ1บวก Damage Increase เอาไปลบกับ Shot หรือ Range Reduct ครับคือค่าพลังป้องกันของการโจมตีระยะไกลหรือระยะใกล้นั่นเองนะครับและสุดท้ายครับเอาไปลบกับ Damage ที่ได้จากการ Up Wit และจะออกมาเป็นส่วนที่7คือ Final Damage ครับคือค่าความเสียหายที่เราโจมตีเป็น Damage กายภาพใส่ฝ่ายตรงข้ามครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ากว่าจะออกมาเป็นค่า Damage ที่เราเห็นกันมันมีปัจจัยต่างๆที่ส่งผลมากมายครับเราจะเจาะลึกกันที่สมการนี้ไปทีละตัวกันเลยนะครับค่าแรกครับคือ Attack Final ค่านี้เปรียบเสมือนพลังการโจมตีพื้นฐานของตัวละครที่เป็นฝ่ายโจมตีครับเป็นเหมือนสารตั้งต้นที่ทำให้ดาเมจโดยรวมของเราจะสูงหรือต่ำก็อยู่ที่ค่าตั้งต้นตัวนี้แหละครับโดย Attack Final นั้นมีสูตรการคำนวณอีก9ปัจจัยครับการคิดครับตามหลักการสมการคอมพิวเตอร์ปกติเลยครับคือให้ทำในวงเล็บก่อนตามด้วยคูณแล้วค่อยมาบวกอ่านสูตรการคำนวณครับคิดในวงเล็บก่อนครับค่าพลังโจมตีลบด้วยค่าโจมตีพื้นฐานเอามาคูณกับ Attack เปอร์เซ็นต์คูณกับขนาดครับคูณกับธาตุคูณกันเสร็จแล้วค่อยบวกพลังโจมตีพื้นฐานกลับเข้าไปครับหลังจากนั้นเอามาคูณกับเผ่าแล้วค่อยมาคูณกับว่ามอนสเตอร์นั้นเป็นบอสหรือไม่ใช่บอสอีกทีครับโดยทั้ง9ส่วนเนี่ยเปรียบเสมือนค่าพลังโจมตีโดยรวมพื้นฐานที่เราเรียกว่า Attack Final ครับส่วนแรกครับ Attack ลบ Base Attack ครับก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าค่า Attack ของตัวละครเรากับ Base Attack มันคิดแยกกันครับ Base Attack คือค่าที่ได้จากค่า Stat ครับคือสายโจมตีใกล้ก็ใช้ Strength สายโจมตีไกลก็ใช้ Dex ครับโดย Base Attack ครับจากสูตรเมื่อกี้นะครับเอามาดูง่ายๆครับว่า Base Attack เท่ากับผลรวมของ Strength คูณด้วย2เช่นเรามี Strength รวม400ก็เท่ากับเราได้800 Attack ครับเอามาบวกกับ Dex คูณ Dex หาร100ครับเช่น Dex เรา200ก็เท่ากับ400 Attack ครับและอีก2ส่วนที่เหลือครับเราเรียกว่า Strength Bonus และ Luck Bonus คือทุกๆ5 Strength และ5 Luck ครับเราจะได้1 Attack ดังนั้นเวลาเพื่อนๆ อัพสเตตัสกันส่วนใหญ่จะนิยมให้สเตตัสหาร5ลงตัวครับเพื่อได้1 Attack เป็นโบนัสครับในขณะที่ถ้าเป็นตัวละครสายอาวุธโจมตีระยะไกลครับเช่น Hunter Dancer แมวก็จะใช้ค่า Dex แทน Strength ครับและในที่เป็น Dex ก็ใช้ Strength แทนจากสูตรเดียวกันครับโดยส่วนแรกนี้คือเอา Attack รวมของเราหักค่า Attack พื้นฐานที่ได้จากสเตตัสไว้ก่อนครับโดย Attack รวมนะครับก็คือค่านี้ครับ Attack รวมเนี่ยคือผลรวมของค่า Attack ที่ได้จากส่วนต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นจากอาวุธสมุดรูนนะครับสกิลที่เป็นบัฟต่างๆโพชั่นอลลอยอาหารหรืออื่นๆเต็มไปหมดเลยครับเอามาหักลบจาก Attack พื้นฐานครับหลังจากได้ส่วนแรกแล้วครับเราก็มาดูกันส่วนที่2ครับส่วนที่2คูณ1บวก Attack เปอร์เซ็นต์ครับคือ Attack ที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง Attack เปอร์เซ็นต์ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือกาชาเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับหรือชุดแฟร์ครับที่ฝากสมุดแล้วได้ 1% แต่การ์ดบางใบครับฝากสมุดแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์นะครับอย่างเช่นการ์ดเอเลียนธนาทอสครับใบนี้ฝากสมุดก็ได้ Attack 1% ครับหรือจะเป็นของสวมใส่บางชนิดครับเช่นเกราะโบราณโซเคชครับอันนี้ก็บวก Attack เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับและลูนบูทครับม่วงครับก็บวก Attack เป็นเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันครับหลังจากได้แล้วเราจะมาคูณกับส่วนที่3ครับไอพินอลตี้คือค่าการโจมตีแต่ละขนาดครับจากตารางนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นว่าในการโจมตีขนาดในเกม ROM เนี่ยเราจะใช้อาวุธในการโจมตีใช่ไหมครับและอาวุธแต่ละประเภทโจมตีมอนสเตอร์แต่ละขนาดได้ไม่เท่ากันครับดังตารางนี้เลยครับเช่นเราหอกไปจิ้มมอนสเตอร์ขนาดเล็กหรือขนาดกลางเราจะโจมตีได้แค่ 75% ครับแต่ถ้าเราเอาหอกไปโจมตีมอนสเตอร์ขนาดใหญ่เราจะโจมตีได้ 100% ครับอาวุธเช่นดาบโจมตีขนาดกลางได้ 100% ครับแต่ขนาดเล็กและขนาดใหญ่จะเหลือ 75% อาวุธประเภทคาถาครับโจมตีทุกขนาด 100% ครับในการ PVP กับผู้เล่นจะถือเป็นมอนสเตอร์ขนาดกลางนะครับ
ดังนั้นในส่วนนี้ถ้าเราต้องการโจมตีทุกขนาดให้ได้ 100% ครับเราสามารถใช้ไอเทมดังนี้ครับก็คือกดหิน Expert Precision Stone ครับทำให้ไม่ว่าเราใช้อาวุธอะไรจะโจมตีมอนสเตอร์ทุกขนาดได้ 100% ครับหินนี้แนะนำให้ผู้เล่นที่ใช้มีดใช้ขวานเวลา PVP หรือ Guild War ต้องกดนะครับเพื่อทำให้โจมตีผู้เล่นซึ่งถือเป็นขนาดกลางได้ 100% จากตัวคูณดาเมจส่วนนี้ครับในส่วนของการ์ดก็จะมีการ์ดเด็กดาวครับที่จะทำให้โจมตีทุกขนาดเข้า 100% ครับแล้วก็จะเป็นของกาชาชิ้นนี้นะครับ T-Time Party Card ครับจะทำให้โจมตีทุกขนาดได้ 100% เช่นเดียวกันครับต่อจาก Size Penalty นะครับจะเป็นตัวคูณส่วนต่อไปครับคือตัวคูณขนาดครับอันนี้คือโบนัสการโจมตีมอนสเตอร์ขนาดต่างๆนะครับให้แรงขึ้นค่านี้เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับเราจะได้จากการ์ดต่างๆมากมายครับอย่างเช่นการ์ด Minotaurus การ์ดครับอันนี้ก็จะโจมตีขนาดใหญ่ใช่ไหมครับการ์ดใส่อาวุธนะครับอันนี้ Dark Siren MVP การ์ดครับการ์ดใส่หมวกอันนี้ก็ทำให้โจมตีขนาดละกลางแรงขึ้นนะครับการ์ดเบสโซครับหรือการ์ดบาซิลิกดาวครับอันนี้ก็โจมตีขนาดกลางแรงขึ้นจะเห็นว่ามีการ์ดที่ให้ดาเมจต่อการโจมตีขนาดมากมายเต็มไปหมดเลยครับและขอย้ำอีกครั้งนะครับผู้เล่นถือเป็นมอนสเตอร์ขนาดกลางครับทำให้ค่าตัวคูณดาเมจขนาดกลางเพื่อทำคอมโบกับการ์ดเช่นการ์ด Dark Siren MVP ในส่วนหัวจะเป็นมากๆครับและอย่างพวกลดดาเมจจากขนาดพวกM size damage reduct ก็จะมาหักที่ส่วนนี้นะครับส่วนต่อมาครับคือ elemental coefficient ครับแปลงง่ายๆเลยครับคือการแพ้ธาตุครับเกม ROM เนี่ยนะครับก็เหมือนเกม RPG ทั่วๆไปครับที่ธาตุต่างๆจะมีการแพ้ทางกันครับดังตารางนี้เลยครับธาตุลมโจมตีธาตุน้ำแรงขึ้นเป็น2เท่าครับแต่ธาตุลมเอาไปโจมตีใส่ธาตุดินดาเมจในส่วนนี้จะเข้าแค่ครึ่งเดียวครับและหากธาตุลมโจมตีใส่ธาตุลมกันเองดาเมจจะเข้าแค่ 25% ครับอีกตัวอย่างเลยคือธาตุโฮลี่ครับธาตุโฮลี่จะโจมตีเกือบทุกธาตุเข้า 100% ครับโจมตีดาร์กและอันเดดเข้าเป็น2เท่าเลยครับและโจมตีพิษแรงขึ้น 25% แต่จะโจมตีธาตุโฮลี่ด้วยกันเองเข้าแค่ 25% ครับส่วนนี้จำเป็นมากต่อการเลือกธาตุโจมตีของเราครับเพราะถ้าธาตุโจมตีเราโจมตีธาตุฝ่ายตรงข้ามที่เป็นฝ่ายป้องกันแล้วแพ้ทางพอดีดาเมจจะแรงขึ้นเป็น2เท่าโดยอัตโนมัติครับเช่นหากฝ่ายตรงข้ามใส่การ์ดแองเจลิงเป็นธาตุโฮลี่ใส่เกราะนะครับแล้วเราโจมตีเป็นธาตุดาร์กการโจมตีของเราตัวคูณส่วนนี้จะเป็น2เท่าทันทีครับในการโจมตีธาตุส่วนนี้นะครับที่เราเรียกว่า elemental coefficient จะมีตัวช่วยอยู่ตัวหนึ่งครับที่ทำให้ค่านี้แรงขึ้นก็คือลิลิกโบราณครับที่ชื่อว่า Lord of Wayneจะทำให้ค่า elemental coefficient เพิ่มขึ้น 15% เลยครับและค่านี้สามารถสร้างได้จากการกดหินธาตุโจมตีนะครับหรือการกดหินเปลี่ยนเกาะธาตุครับอย่างเช่นการกดหินของลุงตีบวกหรือโฮเกเฮนนะครับก็จะทำให้เปลี่ยนเกราะเป็นธาตุต่างๆได้หรือถ้าเกิดกดหินธาตุครับการโจมตีของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโจมตีสกิลบางสกิลเนี่ยสามารถกดหินธาตุได้การโจมตีสกิลนั้นก็จะออกเป็นธาตุนั้นครับผมหลังจากนั้นครับส่วนที่6ครับก็คือการเพิ่มความรุนแรงจากดาเมจธาตุครับหรือ elemental damage ครับธาตุที่เราโจมตีออกไปครับเช่นโจมตีธาตุน้ำเราใส่ลีลิกน้ำธาตุน้ำที่เราโจมตีก็จะแรงขึ้นถ้าเราโจมตีเป็นธาตุไฟเราใส่ลีลิกธาตุไฟการโจมตีธาตุไฟของเราก็จะแรงขึ้นมันก็มีของหลายส่วนนะครับเช่นหน้าลมหรือหางกาชาที่ทำให้เราโจมตีธาตุแรงขึ้นครับแต่ลึกๆแล้วเนี่ยการวิเคราะห์ elemental damage เนี่ยมันมาจากตัวคูณอยู่3ส่วนครับก็คือส่วนแรกนะครับเราเรียกว่า elemental increase ครับคือการโจมตีเนี่ยไปยังฝ่ายตรงข้ามนั้นแรงขึ้นเช่นการ์ดวาดอนครับการ์ดวาดอนจะสามารถทำให้เราโจมตีไปยังมอนสเตอร์ที่เป็นธาตุไฟแรงขึ้นเอามาคูณกับตัวส่วนย่อยตัวที่2ครับคือ elemental attack ก็คือดาเมจที่เราโจมตีเป็นธาตุนั้นแรงขึ้นเช่นการ์ดไฟลอร์ดกาโฮครับจะมีไฟดาเมจ 15% เห็นไหมครับก็คือส่วนที่2ครับแต่การ์ดไฟลอร์ดกาโฮให้ elemental increase ส่วนที่1ด้วยนะครับก็คือดาเมจโจมตีไปยังมอนสเตอร์ธาตุดินแรงขึ้นครับและส่วนสุดท้ายครับเอามาหักลบกันก็คือ elemental reduct ครับอย่างเช่นตัวส่วนนี้ครับก็จะเห็นว่ามันมี elemental reduct อยู่จากการ์ดแจ็คดาวที่ทำให้การโจมตีที่เป็นดาเมจธาตุไฟเบาลง 30% นั่นเองครับแต่ขอฝากไว้นิดนึงนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆโจมตีเป็นเวทมนต์เนี่ย elemental increase หรือดาเมจในส่วนแรกเนี่ยจะไม่ถูกคำนวณในสมการนะครับคือการ์ดที่ทำให้โจมตีมอนสเตอร์ธาตุต่างๆแรงขึ้นการโจมตีแบบ magic damage จะไม่ถูกคำนวณครับส่วนนี้ครับแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับหรือส่วนที่เราหักลบไว้ตอนแรก
หลังจากเราคูณทั้งหมดแล้วเราจะมาบวกดาเมจดิบๆตรงนี้ครับก็คือ Base Attack ครับดังสูตรนี้เลยว่าถ้าเป็น Melee Attack ก็ใช้ Strength ใช่ไหมครับ Range Attack ก็ใช้เป็น Dex ครับดาเมจส่วนนี้ก็อีกประมาณ1,000 กว่า Attack ได้เลยนะครับหลังจากเสร็จแล้วครับก็จะมาคูณกับส่วนที่เป็นเผ่าครับเผ่าเนี่ยคือการโจมตีเผ่าต่างๆแรงขึ้นเช่นการ์ดเหล่านี้ครับการ์ดกอบลินทำให้โจมตีเผ่าสัตว์แรงขึ้นการ์ดไฮด้าทำให้โจมตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้นการ์ดฟอร่าทำให้โจมตีพวกปลาแรงขึ้นครับโดยผู้เล่นเนี่ยจะถือว่าเป็นเผ่ากึ่งมนุษย์นะครับค่าพวกการ์ดลดพลังโจมตีเผ่าเช่นเดมิสฮิวแมนดาเมจรีดักก็จะมาหักลบกับการ์ดในส่วนนี้ครับหลังจากเราคูณเผ่าเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีตัวคูณอันสุดท้ายครับก็คือชนิดของมอนสเตอร์คือบอสครับการโจมตีจากบอสการ์ดหลักๆที่ใช้ก็เช่นอลิสดาวครับโจมตีบอสแรงขึ้น 15% การ์ด Abysmal Knight ดาวนะครับหรือการ์ดม้าดำดาวนะครับก็จะโจมตีบอสแรงขึ้นถ้าฝากด้วยก็โจมตีแรงขึ้นถึง 15% เลยแล้วบอสบางชนิดในดันเจียนนะครับก็จะมีบอสดาเมจรีดักก็จะมาหักลบกับดาเมจส่วนนี้ครับหลังจากเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับก็จะมาคิดรวมกันทั้งหมดแล้วก็เป็นส่วนแรกครับที่เราเรียกว่า Attack Final นั่นเองครับพอเราได้ค่า Attack Final แล้วนะครับก็คือค่าโจมตีพื้นฐานของเราเนี่ยก็จะมาดูส่วนที่2ของสมการนี้ครับส่วนที่2เราเรียกว่า Defense Final ครับ Defense Final เนี่ยคือค่าพลังป้องกันสุดท้ายครับค่านี้เปรียบเสมือนค่าป้องกันของฝ่ายตรงข้ามที่ได้จากอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆและโบนัสบ้างสกิลบ้างนะครับเป็นค่าที่หักลบได้ด้วยค่าเจาะเกราะกายภาพหรือ Ignore Defense ครับค่า Defense Final เนี่ยนะครับจะคำนวณได้จาก 3 ส่วนหลักครับคือส่วนแรก Real Defense เอามาคูณกับส่วนที่2 Defense เป็นเปอร์เซ็นต์บวก PVP Deluxe แล้วลบด้วย Ignore Defense ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของเราครับแล้วเอามาบวกกับส่วนที่3คือพลังป้องกันที่ได้จากวิทย์ซึ่งการเจาะเกราะนี้ผมได้อธิบายไปละเอียดมากๆเลยนะครับไว้ในคลิป Fundamental Series เรื่องการเจาะเกราะครับเพื่อนๆสามารถกดไปดูเพื่อทำความเข้าใจการเจาะเกราะกายภาพได้โดยละเอียดในคลิปนั้นเลยนะครับโดยช้ำขอสรุปง่ายๆสั้นๆกระชับเลยคือถ้าเราสามารถดันค่าเปอร์เซ็นต์การเจาะเกราะของเรานะครับให้ถึงค่าหนึ่งเราจะสามารถหักล้างค่าป้องกันของฝ่ายตรงข้ามได้ครับซึ่งถ้าหากค่าป้องกันตรงนี้ถูกค่าเจาะเกราะของเราหักไปจนหมดจะทำให้ดาเมจส่วนก่อนหน้าคือ Attack Final ครับและตัวคูณดาเมจส่วนอื่นที่กำลังจะอธิบายต่อไปแรงขึ้นมหาศาลเลยครับผมดังนั้นเพื่อให้ดาเมจของเพื่อนๆจากส่วนอื่นๆที่กำลังจะอธิบายเนี่ยนะครับแรงขึ้นสูงสุดจำเป็นอย่างยิ่งครับต้องคิดค่าเจาะเกราะเผื่อไว้ด้วยนะครับโดยต้องคันหักให้หมดเลยครับแล้วต้องคิดเผื่อในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามบัฟด้วยครับเวลาฟูลบัฟเนี่ยค่าดีเฟนซ์มันขึ้นทำให้ค่าเจาะเกราะบางสถานการณ์ต้องการมากขึ้นนะครับเพื่อหักล้างไปจนหมดครับหลังจากเราได้ Attack Final Defense Final เราก็มาถึงส่วนที่3ครับส่วนที่3เนี่ยก็คือ1ลบ Damage Reduct นะครับเอามาบวกกับ Refine Attack ส่วนนี้จริงๆอธิบายง่ายๆเลยคือความสามารถในการลดทอนดาเมจของฝ่ายตรงข้ามครับถ้าเกิดส่วนเมื่อกี้คือค่าเกราะครับพอเราไม่คิดเกราะแล้วฝ่ายตรงข้ามถึกแค่ไหนก็คือส่วนนี้ครับคือ Damage Reduct ครับส่วนใหญ่เนี่ยค่านี้จะได้จากความสามารถของอุปกรณ์สวมใส่ครับออฟแมวการอวยพรต่างๆค่านี้หากฝ่ายตรงข้ามมีเยอะเท่าไหร่จะทำให้ดาเมจเบาลงไปเท่านั้นครับโดยค่านี้เนี่ยประกอบกันไปด้วย2ส่วนครับคือ1ส่วนแรกนะครับ1ลบ1บวกเพนลบดาเมจรีดักครับเอามาคูณกับส่วนที่2คือสกิลดาเมจรีดักครับดังนั้นหากเพื่อนๆต้องการทำให้ดาเมจของเรารุนแรงจะต้องทำการลดค่า2ค่านี้ลงให้ได้เยอะที่สุดครับโดยส่วนแรกจะลดได้จากค่าเพนครับและส่วนที่2จะลดได้จากสกิลดาเมจครับโดยประเด็นสำคัญเนี่ยของค่าเพนหรือชื่อเต็มๆว่า physical penetration เนี่ยบางทีจะเจอคำว่า damage spike นะครับมันหมายความถึงค่าเดียวกันครับคือค่าการทะลุทะลวงการลดทอนดาเมจครับซึ่งแตกต่างไปจากค่าเจาะเกราะเมื่อกี้นะครับเจ้าค่านี้มีเพดานสูงและต่ำครับคือถ้าหากเพื่อนๆไม่สามารถดันค่าเพนจนทำให้ทะลุค่าดาเมจรีดักของฝ่ายตรงข้ามแล้วตัวคูณดาเมจของเพื่อนๆในส่วนนี้จะเข้าเป็นค่าคงที่ครับคือ 10% เท่านั้นเพื่อนๆสามารถรับชมรายละเอียดเกี่ยวกับค่าเพนได้จากคลิปที่ช้ำเคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับตามลิงก์ที่แปะไว้ได้เลยครับในส่วนของสกิลดาเมจตรงนี้สมการจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนกว่านี้มากนะครับคือต้องคำนวณให้เสร็จเอาสกิล2ดาเมจมาบวกอีกทีแล้วก็เอาสกิลดาเมจมาลบกับสกิลรีดักหักลบกับรีไฟน์รีดักอีกทีแล้วคูณกลับไปในสมการดาเมจซึ่งถ้าแก้สมการนี้แล้วมันก็ไม่แตกต่างจากตรงนี้มากนักครับช้ำจึงขอสรุปง่ายๆที่เป็น over simplify ดาเมจมันจะไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้นนะครับแต่ทำให้เข้าใจง่ายๆนะครับเพราะจริงๆแล้วสุดท้ายค่าที่ได้จากเพนและดาเมจรีดักและสกิลดาเมจหักลบกับสกิลดาเมจรีดักก็จะเอาไปคูณกันอยู่ดีเช่นเดียวกันกับค่าสกิลดาเมจตรงนี้ครับ
หลังจากนั้นครับเราจะมาดูกันที่ส่วนที่ 4 ครับส่วนที่ 4 ของการคำนวณ damage คือ damage change เป็นเปอร์เซ็นต์ครับในส่วนนี้จากโค้ดคือค่าที่ทำให้สกิลของเราที่เราปล่อยออกไปนั้นแรงขึ้นเช่นจากรูนนะครับหรืออาชีพเงื่อนไขสกิลบางอันนะครับที่ทำให้ค่าตรงนี้แรงขึ้นซึ่งในตัวdamage change เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับมันเป็นตัวคูณที่แรงมากเลยครับเพราะว่ามันไม่มีค่าอะไรมาหักลบครับมันก็เป็นสาเหตุว่าเวลาเพื่อนๆหารูนอาชีพทำไมต้องหารูนอาชีพให้สูงเพราะมันเอามาคูณกับดาเมจส่วนนี้ครับซึ่งไม่มีค่าอะไรไปหักล้างมันเพื่อนหาได้เท่าไหร่ก็คูณเข้าไปเต็มเลยนะครับหรือค่าความสามารถที่ทำให้สกิลนั้นรุนแรงขึ้นจากอาวุธครับเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เพื่อนๆต้องใช้อาวุธประจำอาชีพนั่นเองครับหลังจากนั้นครับจะมาดูส่วนต่อไปครับคือ1ลบ Refine Damage Reduct ครับคือส่วนที่5เนี่ยนะครับจะหาได้จากการตีบวกเกราะเช่นโล่เกราะผ้าคลุมรองเท้านะครับ4ส่วนซึ่งการตีบวกแต่ละอันจะให้ Refine Reduct ที่ไม่เท่ากันครับถ้าเพื่อนๆตีบวกที่อุปกรณ์สวมใส่ฝั่งขวานะครับก็คือพวกกาชาหมวกหลังปากหน้าจะให้ Refine Magic Damage Reduct นะครับคนละอันกันถ้าตีบวกเกราะฝั่งซ้ายนะครับจะให้ Refine Reduct ครับก็คือเป็นการเกราะกายภาพนั่นเองครับส่วนนี้นะครับจะสามารถดูได้จากหน้าสเตตัสตรงนี้นะครับว่า Refine Damage Reduct ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเท่าไหร่โดยหาได้จากการตีบวกอุปกรณ์ฝั่งซ้ายนะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าถ้าเกิดรองเท้านะครับบวก15จะได้ Refine Damage Reduct อยู่ที่ 13.5% ครับถ้าบวก16นะครับจะได้ Refine Damage Reduct อยู่ที่ 14.4% และถ้าบวก17นะครับจะได้ Refine Damage Reduct อยู่ที่ 15.3% เลยครับและเช่นเดียวกันครับอุปกรณ์เงาก็ให้ Refine Damage Reduct นะครับโดยของเงา 50% ณ แพทปัจจุบันนะครับตีบวก15จะได้ค่า Refine Damage Reduct อยู่ที่ 6.75% ครับดังนั้นค่า Refine Damage Reduct จากของหลักของเพื่อนๆเนี่ยถ้าบวก16แล้วกดหินบวก1จะทำให้เพื่อนๆได้ Refine Damage Reduct สูงสุดตรงนี้ 61.2% เลยนะครับและหากบวกของเงา 50% อีก4ชิ้นเข้าไปอีก 27%รวมแล้วจะเป็น Refine Damage Reduct ที่สูงถึง 88.2% เลยครับซึ่งถือเป็นพลังป้องกันที่สูงมากนะครับและตัวคูณดาเมจตัวนี้ที่เพื่อนๆจะเอาไปคูณกับส่วนอื่นๆที่ทำให้ดาเมจรุนแรงเนี่ยจะถูกลดทอนไปจนดาเมจส่วนอื่นเหลือแค่ 12.8% ครับค่าพลังงานจากการตีบวกเกราะส่วนนี้ไม่มีค่าโจมตีอะไรมาหักลบนะครับเพื่อนๆต้องดันค่าตัวคูณอื่นๆมาสู้ครับส่วนที่6ครับตัวคูณดาเมจหลักคือค่า Damage Increase ครับและค่าตีใกล้ตีไกลครับผมค่านี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนครับแรกครับคือ Physical Damage Increase นะครับหรือ PDI ที่เราเรียกกันนะครับและส่วนที่2คือ Melee Attack สำหรับอาชีพตีไกลและ Range Attack ถ้าเพื่อนๆเป็นอาชีพตีไกลครับโดยจะเอาผลรวมมาหักลบกันนะครับกับค่าป้องกันการโจมตีระยะใกล้หรือค่าป้องกันการโจมตีระยะไกลแล้วแต่อาชีพที่เราใช้โจมตีนะครับมาดูตัวอย่างกันครับตัวอย่างไอเทมคลาสสิกเลยครับคือประดับโบราณ Steel Ambition จะเห็นว่าประดับโบราณชิ้นนี้นะครับจะให้ค่าอยู่2ส่วนคือ Melee Attack ครับและค่า Physical Damage ครับค่าทั้ง2ค่าจะเอามาคูณกับ Damage ในส่วนนี้นะครับหรือ Off Mail ครับ Off Mail Sharp Blade นะครับสำหรับสายโจมตีใกล้จะเห็นว่าจะมี Melee Attack นะครับแล้วก็ PDI ครับก็จะมาบวกมาคูณในส่วนนี้เช่นเดียวกันครับหรือในค่า Off Mail โจมตีระยะไกลนะครับก็จะเห็นว่ามี Range Attack และ PDI เช่นเดียวกันครับก็จะมาบวกคูณในส่วนนี้เช่นเดียวกันครับซึ่ง Damage จาก PDI นะครับและ Short Range เนี่ยจะเอาไปหักลบกับค่าป้องกันการโจมตีระยะไกลและระยะใกล้ของฝ่ายตรงข้ามครับและสุดท้ายนะครับจะเอามาหักลบกับค่าป้องกันจากวิทย์ของฝ่ายตรงข้ามครับและเมื่อเอาค่าทุกค่ามาคูณกันเราจะได้ Damage ครับหรือค่าความเสียหายที่ทำได้อย่างไรก็ตามครับค่า Damage ส่วนนี้มันมีของบางอย่างที่เพิ่ม Final Damage ได้ครับจากสูตรเนี่ยค่าความเสียหายสุดท้ายเป็นเท่าไหร่ Final Damage คูณตรงนั้นเลยครับอย่างเช่นตัวนี้ครับการ์ดรูนมาสเตอร์นะครับหรือเอเลียนรูนมาสเตอร์ธานาทอสการ์ดครับการ์ดใบนี้นะครับนอกจากให้เพน 10% แล้วยังบวก Final Damage อีก 10% ด้วยครับการ์ดลุงตีบวกครับ Best Blacksmith on the Continent นะครับค่านี้จะให้ Final Damage อีกราวๆ 12-14% เลยครับแล้วแต่การตีบวกอาวุธเพื่อนๆครับและการ์ดบอสปลาหมึกครับการ์ดสุดฮอตที่คนแย่งดึงกันมากๆเลยนะครับที่นอกเหนือจากให้สกิล Damage 5% แล้วยังให้ Final Damage อีก 10% ครับนอกจากการ์ดแล้วก็ยังมีระบบ Memory นะครับที่มีความสามารถแถว3อยู่อันนึงที่เมื่อเราหักลบ Defense ฝ่ายตรงข้ามจาก Ignore Depth ได้หมดมันจะให้ Final Damage
เช่นเดียวกันเลยครับโดยให้ถึง 3% ต่อ Memory ครับและ Stack ได้ Memory 3 ชิ้นเป็น 9% และจะให้โบนัสมาเพิ่มอีก 6% รวมเป็น Final Damage เพิ่มขึ้นถึง 15% เลยครับจากระบบ Memoryนอกจากนี้นะครับจะมีทริคอยู่นิดนึงคือการ์ดเงื่อนไขต่างๆครับที่ติด CC แล้วเพิ่มดาเมจไม่ว่าจะเป็นการ์ดคิเมล่านะครับที่ถ้าเกิดเราโจมตีใส่มอนสเตอร์หรือคนที่ติดพิษแล้วดาเมจจะแรงขึ้น 20% หรือการ์ดม้าขาวครับที่เราโจมตีใส่มอนสเตอร์หรือผู้เล่นที่ติดสตันเคิร์สไซเลนต์พอยซันหรือบีทเนี่ยจะแรงขึ้น 20%ค่าตรงนี้บวก Final Damage เลยนะครับเพราะนั้นสาย CC ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามติด CC และใช้การ์ดที่ Build Around CC นั้นจะทำให้ Final Damage พุ่งขึ้นสูงมากๆเลยครับจบกันไปแล้วนะครับกับสูตรคำนวณค่าความเสียหายจากสกิลกายภาพในส่วนแรกครับโดยเพื่อนๆจะสามารถ build ได้จาก 7 ส่วนหลักๆดังที่ได้กล่าวไปโดยละเอียดเมื่อกี้นะครับซึ่งค่า Damage Multiplier ต่างๆเนี่ยแต่ละค่าเนี่ยนะครับหรือค่าตัวคูณ Damage เนี่ยแต่ละค่าจะบวกความรุนแรงของ Damage แต่ละอันเนี่ยแตกต่างกันจากสูตรการคำนวณนะครับโดยส่วนแรกเนี่ยคือค่าพลังโจมตีพื้นฐานครับ Attack Final ค่าส่วนนี้จะแรงขึ้นจาก Base Attack Attack เปอร์เซ็นต์ขนาดธาตุเผ่าแล้วก็ Boss ครับส่วนต่อมาคือ Defense Final ครับค่าพลังป้องกันสุดท้ายของฝ่ายตรงข้ามที่เราสามารถลดลงได้จากค่าเจาะเกราะกายภาพ Ignore Depth และค่าเจาะเกราะนี้จำเป็นมากๆดังที่กล่าวไปแล้วนะครับต่อการหักล้างเกราะและดาเมจสายกายภาพซึ่งจำเป็นต้องหักล้างออกไปให้หมดครับเพื่อทำให้ดาเมจที่เราทำเนี่ยโจมตีรุนแรงที่สุดและข้อจำกัดของค่าเจาะเกราะกายภาพก็คือถ้าเพื่อนๆดันค่านี้ไปจนหักล้างเกราะฝ่ายตรงข้ามได้หมดแล้วมันจะไม่ทำดาเมจเพิ่มมากไปกว่านี้นะครับดังนั้นอัพให้พอสมควรกับค่าเกราะของฝ่ายตรงข้ามที่เราต้องการจะโจมตีก็เพียงพอแล้วครับแล้วมันจะมีการ์ดบางส่วนนะครับที่บวก PVP damage หรือ PVP reduct ก็จะเอามาหักลบกันในส่วนนี้ครับส่วนที่ 3 คือค่าลดทอนความเสียหายครับซึ่งจะหักล้างได้จากค่าเพนและสกิลดาเมจครับค่าเพนคือค่าทะลุทะลวงการลดทอนดาเมจจะแตกต่างกับค่าเจาะเกราะครับเพราะว่าเพนยิ่งดันที่สูงดาเมจจะพุ่งสูงขึ้นมากๆเลยครับและตามทฤษฎีค่าเพนมีเพดานอยู่นะครับคือดันไปจนถึงค่าหนึ่งจะติดเพดานคือไม่ทำให้ดาเมจสูงกว่านี้อีกแล้วครับแต่ในทางปฏิบัติดาเมจรีดักของสายซับต่างๆเนี่ยอาจสูงถึง180 200หรือ240ขึ้นไปก็มีครับดังนั้นเป็นไปไม่ได้เลยในแพทปัจจุบันที่จะดันเพนจนประมาณ300กว่า330 350ที่หักล้างค่ารีดักฝ่ายตรงข้ามจนดาเมจเราติดเพดานนะครับในส่วนต่อไปครับคือ damage change เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งไม่มีค่าอะไรมาหักล้างค่านี้หาได้จาก skill level และ skill bonus ครับและส่วนต่อไปครับก็คือ1ลบ refine damage reduct ตรงนี้นะครับก็คือได้จากการตีเกราะบวกและส่วนตัวคูณต่อไปครับก็คือ PDI และ Melee หรือ Range สายโจมตีกายภาพระยะใกล้ก็จะเป็น Off ที่เป็นระยะใกล้ในส่วนของโจมตีระยะไกลที่จะเป็น Off โจมตีระยะไกลครับส่วนนี้จะถูกหักลดได้โดย Melee Reduct หรือ Range Reduct ครับผมและ Damage Multiplier ส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยคือ Final Damage ครับแปลง่ายๆเลยก็คือ Damage หลังจากคิดทั้งหมดเป็นเท่าไหร่เอามาคูณกับตรงนี้เลยทำให้ได้ค่า Final Damage Increase เป็นค่าตัวคูณ Damage ที่โหดจัดๆเลยครับผมมาถึงส่วนที่ 2 ของคลิปกันแล้วนะครับคือการเลือกค่า Damage Multiplier เพื่อไปบิ้วตัวละครสาย Damage ของเรากันครับว่าเพื่อนๆจะมีทางในการเลือกดันค่าต่างๆอย่างไรครับเรากลับมาดูกันที่สูตรคำนวณค่าความเสียหายกันก่อนนะครับจากสูตรการคิด Damage หรือค่าความเสียหายจากโจมตีเนี่ยจะเป็นการคูณกันทั้งหมดแล้วเอามาหักลบกับวิดซึ่งวิดตัวสุดท้ายไม่มีอะไรหักล้างมันนะครับดังนั้นความรุนแรงของตัวคูณ Damage จะขึ้นอยู่กับมันถูกคิดก่อนคิดหลังและอะไรเป็นส่วนประกอบในการคิดบ้างนั่นเองครับส่วนแรกเลยคือ Attack Final Attack Final คือพลังโจมตีของเรานะครับซึ่งจะคิดแยกออกมาเป็นตัวคูณกับ Attack ทั้งหมดอีกทีโดยตัวคูณเนี่ยจะถูกหักลากออกไปจาก Attack พื้นฐานครับหลังจากนั้นครับจะมาดูว่าเกราะฝ่ายตรงข้ามเราหักลบได้หมดหรือเปล่าจาก Defense Final ครับเราก็จะไปถึงส่วนต่อไปครับก็คือ Damage Reduct ครับ Damage Reduct คือค่าความลดทอนที่เราลบได้โดย Pen และ Skill Damage ครับถ้าเราดูไล่ไปทีละค่าเลยครับจะเห็นว่า Base Attack ครับหรือค่า Attack ที่ได้จาก Status ต่างๆเช่น Strength Deck จะให้ตัวคูณ Damage ที่ต่ำที่สุดเลยครับไม่ได้หมายความว่าค่า Stat เช่น Strength Luck Deck ไม่ดีนะครับยังไงจำเป็นต้องอัพครับเพราะมันคือต้นทุนหรือสารตั้งต้นของความรุนแรงของ Damage แต่ถ้าหากเลือกได้ครับออฟแมวเสริมที่ให้ค่า Status เหล่านี้จะให้ Damage ที่น้อยมากเมื่อเทียบกับตัวคูณ Damage อื่นๆครับตัวคูณที่มีน้ำหนักรองลงไปนะครับคือ4ตัวนี้ครับเนื่องจากสิ่งตัวนี้เป็นค่าตัวคูณพื้นฐานครับส่งผลต่อความรุนแรงของ Damage ไม่มากนักซึ่งมันคิดก่อนและไม่ได้ถูกคูณกับ Base Attack ด้วยนะครับอีกประมาณ1,000 กว่า Attack เลยครับได้แก่ Attack เปอร์เซ็นต์ครับขนาดครับและธาตุครับถือเป็นตัวคูณพื้นฐาน
เนื่องจากมันไม่ได้คูณกับ Base Attack นะครับและมันไม่ได้ถูกคูณนะครับกับ Refine Attack ด้วยทำให้ความรุนแรงของตัวคูณส่วนนี้อาจจะไม่ได้รุนแรงนะหรือมีประสิทธิภาพนะเมื่อคูณกับตัวอื่นครับอันต่อไปที่ดีขึ้นมาหน่อยก็คือเผ่า Boss ครับตัวคูณตรงนี้จะดีกว่าค่าอื่นครับเนื่องจากได้คูณกับ Attack ที่มาจาก Base Attack ด้วยก็จะเห็นว่าดีกว่าตัวคูณเมื่อกี้เป็นนิดนึงครับและรองลงมาคือ PDI และ Melee หรือ Range ครับตรงนี้ก็จะดีกว่าค่าเผ่าตีบอสนิดนึงครับเนื่องจากตัวคูณณจุดนี้จะเอา Refine Damage เข้ามาคูณด้วยทำให้ต้นทุนการคูณสูงขึ้นไปอีกระดับครับผมต่อมาครับคือค่าที่ดีมากๆเลยและจำเป็นมากๆเลยคือค่าเจาะเกาะนั่นเองครับค่าเจาะเกาะเนี่ยจำเป็นต้องอัพนะครับเพื่อหักล้างค่า Defense หรือค่าป้องกันของฝ่ายตรงข้ามให้หมดหากไม่มีแล้วจะทำให้พลังโจมตีของเราติดพลังป้องกันตรงนี้ครับและดาเมจจะหายไปเยอะเลยครับผมเลยค่าหนึ่งที่ดีมากๆเลยคือ PVP Damage ครับเนื่องจากตัวนี้เป็นตัวคูณชั้นปลายนะครับจะได้ถูกคูณกับทั้ง Refine Damage นะครับ Base Attack แล้วก็ Attack พื้นฐานด้วยรวมไปถึงคูณกับ Attack Final ด้วยทำให้ PVP Damage ก็สูงเหมือนกันครับเป็นตัวคูณที่ให้ Damage สูงเลยส่วนค่าที่คุ้มค่ามากๆในการอัพครับคือ2ค่านี้ครับคือ Pen และ Skill Damage ครับเนื่องจากค่านี้เป็นค่าตัวคูณตัวท้ายเลยคือบวกกันทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเอามาคูณเพิ่มความรุนแรงโจมตีที่หลังครับคือเอามาคูณกับ Attack Final เลยทำให้ค่า2ค่านี้ภาษีดีกว่าค่าอื่นๆมากเวลาดันดาเมจในตัวเลขที่เท่ากันนะครับค่า2ค่านี้จะให้ดาเมจเอาพุทที่สูงกว่าครับและค่านี้จะติดดาเมจรีดักและสกิลรีดักครับจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องดันให้ทะลุค่าป้องกันครับไม่อย่างนั้นดาเมจจะเข้าเบามากๆเช่นกันครับผมและสุดท้ายนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวคูณดาเมจที่รุนแรงที่สุดเลยคือ Final Damage ครับเนื่องจากตัวคูณ Final Damage เนี่ยนะครับเอามาคูณตัวสุดท้ายเลยซึ่งคิดจากบวกลบทั้งหมดแล้วเอามาคูณเลยแต่อย่างไรก็ตามนะครับดาเมจเนี้ยไอ้ค่า Final Damage เนี่ยหาได้ยากมากครับส่วนใหญ่จะเป็นไอเทมหรือการ์ด End Game ทั้งนั้นเลยที่บวก Final Damage ครับโดยสรุปนะครับหากพิจารณาจากสูตรคำนวณดาเมจจะพบว่าการอัพค่า Final Damage 10% เนี่ยจะให้ยังไงก็ตามครับจะให้ค่าดาเมจที่รุนแรงกว่าเพน 10% แน่นอนครับและการอัพเพน 10% เนี่ยจะให้ดาเมจที่แรงกว่าตีเผา 10% ครับถ้าทะลุรีดักแล้วนะครับและค่าตีเผา 10% ครับจะแรงกว่าท่า 10% ครับในขณะที่การอัพขนาดท่าจะให้ความรุนแรงพอๆกันครับแต่อย่างไรก็ตามมันไม่ได้หมายความว่าในชีวิตจริงเวลาเราบิวตัวละครเราจะสามารถดันค่าใดค่าหนึ่งให้มันพุ่งสุดๆไปได้เลยนะครับลองมาดูตัวอย่างตรงนี้ครับฉันทำเป็นสูตรง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆเห็นว่าเวลาเราเลือกตัวคูณดาเมจเนี่ยเลือกกันอย่างไรสมมุติว่านะครับเรามีทรัพยากรในการอัพค่าต่างๆคือออฟต่างๆของสวมใส่ต่างๆดันตัวคูณดาเมจนะครับอยู่20เราต้องแต่งพวกนี้ลงค่าต่างๆหากเราดันค่าใดค่าหนึ่งให้สูงไปเลยดังตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเราดันตัวคูณ A ไปที่16ตัวคูณดาเมจ B ไปที่2ตัวคูณดาเมจ C ไปที่2พอคูณกันแล้ว16คูณ2คูณ2จะเท่ากับ64ดาเมจนะครับแต่ถ้าเราลองลดค่าใดค่าหนึ่งลงมาหน่อยแล้วไปเพิ่มค่าอื่นๆดูนะครับอย่างเช่นเราดันค่า A ลงมาเหลือ12นะครับตัวคูณ B เป็น3ตัวคูณ C เป็น5ทรัพยากรที่เราใช้คือ20เท่าเดิมครับจะเห็นว่าได้ว่าดาเมจมันพุ่งเลยครับคือ12คูณ3คูณ5จะเท่ากับ180ครับผมและทางที่ดีที่สุดคือการบาลานซ์ค่าต่างๆให้พอๆกันครับจากตัวอย่างนะครับค่าทรัพยากรเรายังคงมี20เท่าเดิมหากเราแบ่งไปลงตัวคูณ A7 ตัวคูณดาเมจ B8 ตัวคูณดาเมจ C5 จะเห็นว่าทรัพยากรก็คือ20เท่าเดิมแต่ค่าดาเมจหลังจากคูณกันแล้วคือ7คูณ8คูณ5ค่าดาเมจจะพุ่งขึ้นไปถึง280เลยครับจากหลักการคูณของสมการการคำนวณค่าความเสียหายที่อธิบายมาตลอดก่อนหน้านี้เพื่อนๆจะเห็นว่าการแบ่งกระจายดาเมจมัลติพลายเออร์น่าจะเป็นกลยุทธ์การดันดาเมจที่ดีที่สุดนะครับแต่ช้าก่อนครับชีวิตจริงมันไม่ได้เรียบง่ายแบบนั้นครับค่าตัวคูณแต่ละอันมีเบสและซีลิงที่ไม่เหมือนกันครับรวมไปถึงค่าถ่วงน้ำหนักที่จะให้ดาเมจก็ไม่เท่ากันครับดังนั้นหากค่าบางค่าเพื่อนไม่สามารถดันให้ทะลุรีดักของฝ่ายตรงข้ามได้ตัวคูณส่วนนั้นจะไม่ถูกคิดเลยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้ถ้าเราลงค่า B ไป5นะครับซึ่งไม่ทะลุดาเมจรีดักของฝ่ายตรงข้ามจะเห็นว่าตัวคูณ B จะไม่ถูกคิดในสมการจะทำให้ดาเมจที่เราอัพกระจายกลับได้ดาเมจน้อยกว่าการที่เราอัพค่าใดค่าหนึ่งโดยเฉพาะครับดังนั้นถึงแม้ว่ากลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการดันดาเมจของเราคือการกระจายการอัพตัวคูณดาเมจแต่ในชีวิตจริงเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับอันนี้เป็นตัวอย่างข้อมูลการทดสอบดาเมจนะครับที่ได้จากเพนครับเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูได้ในคลิป Fundamental Series เจาะลึกค่าเพนนะครับข้อมูลนี้เป็นข้อมูลการทดสอบจริงนะครับแกน y แกนตั้งครับคือดาเมจที่เพิ่มขึ้นครับแก
น x ครับแกนนอนคือค่าเพนที่เพื่อนๆลงทุนไปครับอันนี้ทดสอบโดยใช้ทอนะครับโจมตีตัวละครฟูลซับสายถือบอลเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าถ้าเพื่อนๆอัพค่าเพนนะครับไม่ว่าจะเป็น20 30 40 50 60ไปจนถึง85ดาเมจเข้า 100% เท่าเดิมครับเพราะว่ามันยังไม่ทะลุรีดักมันจะติดซีลิ่งแบบนี้เลยดังนั้นไม่ว่าเพื่อนจะลงเพนไป20 40หรือ60ดาเมจไม่ได้เพิ่มขึ้นไม่ต้องแปลกใจครับเพราะยังคงติดดาเมจรีดักฝ่ายตรงข้ามครับเพื่อนๆจะต้องดันเพนให้ทะลุเพดานไปครับจะเห็นว่าเมื่อเราดันเพนทะลุ85คือทะลุรีดักของฝ่ายตรงข้ามไปแล้วนะครับดาเมจที่ได้มันจะพุ่งขึ้นสูงมากๆเลยนะครับเช่นดันเพนไป110ดาเมจขึ้นถึง 140% เลยครับและถ้าดันเพนไป120ดาเมจขึ้นไป 155% เลยครับมาดูข้อมูลอื่นๆกันบ้างนะครับอันนี้เป็นกราฟทดสอบดาเมจครับทดสอบดาเมจโดยไปโจมตีตัวละครสายดาเมจด้วยกันครับการทดสอบตัวคูณดาเมจไม่ว่าจะเป็นเพนโจมตีขนาดกลางโจมตีกึ่งมนุษย์โจมตีธาตุแล้วก็สกิลดาเมจนะครับจะเห็นว่าค่าความชันมันแตกต่างกันครับคือการลงทุนต่อหน่วยเนี่ยให้ดาเมจรีเทิร์นกลับมาไม่เท่ากันความชันยิ่งสูงแปลว่าดาเมจที่รีเทิร์นกลับมายิ่งคุ้มค่าครับจะเห็นว่ามันก็เป็นไปตามสูตรการคำนวณนะครับDamage Multiplier ต้นเนี่ยก็จะให้ค่าความชันที่ไม่ได้สูงนักใช่ไหมครับอย่างเช่น Size นะครับหรือ Element อะไรที่มันเป็นตัวคูณชั้นปลายอย่างเช่น Skill Damage Pen นะครับหรือเผ่าก็จะมีความชันที่สูงขึ้นครับแต่อย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆจะเห็นจากที่วงไว้นะครับว่า Element เนี่ยมันมี Ceiling อยู่คือเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนๆดัน Damage ไปจนถึงระดับหนึ่งถ้าดันเพิ่มมากไปกว่านี้แล้วตัวคูณไม่เพิ่มความรุนแรงของ Damage แล้วนะครับจากรูปนี้จะเห็นว่า Element ถ้าเพื่อนๆอัพไปจนถึงประมาณ 80% ก็คือโจมตีธาตุเกิน 80% แล้วดาเมจไม่เพิ่มครับเผ่ามนุษย์ก็เช่นเดียวกันครับเผ่ามนุษย์พอหากดันเกิน 125% ไปแล้วก็จะเห็นว่าดาเมจไม่เพิ่มขึ้นแล้วครับซึ่งค่าเพดานเหล่านี้แล้วแต่เลยครับว่าเพื่อนๆโจมตีตัวละครตัวไหนซึ่งแตกต่างกันไปตามค่าต้องการของตัวละครที่เพื่อนๆโจมตีครับและอย่างที่บอกครับค่าแทบทุกค่าครับมีค่าพื้นฐานครับที่ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถดันให้ทะลุจะไม่เอาค่านี้มาคิดครับและหากเพื่อนๆดันค่าต่างๆมากเกินไปก็ติดเพดานและจะไม่รุนแรงแล้วครับผมถ้าหากถามผมว่าตัวคูณดาเมจต่างๆควรมีค่าพื้นฐานเท่าไหร่ควรอัพไว้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับค่าป้องกันของฝ่ายตรงข้ามครับผมหลักๆคือต้องดันให้เกินพลังป้องกันค่านั้นเช่นค่าโจมตีธาตุหากฝ่ายตรงข้ามมีค่าป้องกันธาตุลมอยู่ที่ 50% แล้วควรดันค่าโจมตีธาตุลมให้เกิน 50% ไปนิดหน่อยครับนี่แหละคือค่าพื้นฐานครับส่วนค่าเพดานคือหักลบกันแล้วเราเกินไปเท่าไหร่ซึ่งเพดานแต่ละค่าก็ไม่เท่ากันครับบางค่าอยู่ที่ 80% 85% 90% หรือ 100% ครับแล้วแต่ตัวคูณแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกไว้ครับว่าไม่ใช่กลยุทธ์ในการกันดาเมจที่ดีแน่นอนถ้าหากดันค่าใดค่าหนึ่งให้สูงเกินไปครับผมดังนั้นอยากให้เพื่อนๆโฟกัสที่ค่าพื้นฐานที่ควรมีก่อนแล้วค่อยๆดันค่าต่างๆอัพค่าต่างๆให้ขึ้นไปพร้อมๆกันครับในส่วนที่2นี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัวคูณดาเมจแต่ละตัวส่งผลต่อความรุนแรงของดาเมจที่เพื่อนๆทำได้ไม่เท่ากันครับมากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันไปเนื่องจากลำดับในการคำนวณของสมการดาเมจและอย่างที่สำคัญเลยคือการบิลด์ของฝ่ายที่เราโจมตีว่ามีค่าป้องกันเป็นอย่างไรครับซึ่งหากเลือกได้การโฟกัสกับตัวคูณดาเมจตัวบนก่อนจะส่งผลดีกว่าตัวคูณดาเมจล่างๆครับก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับคือบทสรุปครับของบทวิเคราะห์เจาะลึกการดันค่าความเสียหายทางกายภาพหรือดาเมจนั่นเองถ้าหากว่ามีประเด็นอะไรที่สำคัญที่เพื่อนๆควรรู้ก่อนที่จะบิลด์ตัวละครสายดาเมจผมก็มีอยู่3ประเด็นครับที่อยากทบทวนและแบ่งปันกับเพื่อนๆ1คือการดันดาเมจให้สูงที่สุดเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจกลไกการคำนวณดาเมจความเสียหายก่อนนะครับดังที่อธิบายไปอย่างละเอียดเมื่อกี้นี้และ2เพื่อนๆต้องสามารถเลือกตัวคูณดาเมจให้เหมาะสมกับตัวละครครับและบทบาทที่เพื่อนๆเล่นครับการเป็นตัวละครสายดาเมจที่เน้นโจมตีตัวซับเพื่อตัดบอลให้ขาดกับการเป็นดาเมจที่เน้นป่วนตัวดาเมจด้วยกันเองเอาให้เมนดาเมจของฝ่ายตรงข้ามโดนตุ้มเดียวตายเนี่ยมันดันตัวคูณไม่เหมือนกันนะครับและสุดท้ายหากต้องเลือกอัพตัวคูณดาเมจเนี่ยมีหลักการอย่างไรบ้างในการอัพครับผมมาดูในส่วนแรกของบทสรุปเลยครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าสมการการคำนวณค่าความเสียหายนั้นมันประกอบไปด้วยหลายส่วนครับและแต่ละส่วนนั้นก็จะมีตัวคูณดาเมจที่แตกต่างกันออกไปดังนั้นการเลือกตัวคูณดาเมจเนี่ยแต่ละตัวให้ผลไม่เท่ากันครับดังที่ฉันได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วแต่หากมีหลักการง่ายๆในการเลือกอัพค่าต่างๆผมขออนุญาตแนะนำแบบนี้ครับอันแรกเลยครับระลึกไว้เสมอเลยครับว่ามันขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราสู้ด้วยว่าเป็นตัวละครเทียร์ระดับไหนเทียร์นั้นเมตาในการอัพค่าป้องกันเป็นอย่างไร
มีค่าที่โฟกัสแตกต่างกันไปครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้ดาเมจที่เราดันเพื่อแก้ทางเขาจะสบายๆเลยครับผมหลังจากนั้นจำเป็นมากๆที่ต้องดันค่าเจาะเกราะกายภาพให้ไม่น้อยกว่า 225% นี่คือขั้นต่ำนะครับดันเจาะเกราะให้ใกล้ค่านี้มากที่สุดหรือเกินไปได้ยิ่งดีครับหลังจากนั้นดันเพนครับให้ทะลุดาเมจรีดักคือเกินค่าดาเมจรีดักของฝ่ายตรงข้ามไปเล็กน้อยถามว่าจะรู้ได้ไงว่าดันพอแล้วให้เพื่อนๆถามพระครับหรือเหมานะครับในปาร์ตี้ของเพื่อนๆหรือตัวละครสายซัพพอร์ตที่ถึกๆหน่อยในตี้ของเพื่อนๆครับว่าเขามีค่าดาเมจรีดักเท่าไหร่ใช้นั้นแหละครับเป็นเกณฑ์เบื้องต้นได้เลยครับแล้วตามด้วยดันค่าสกิลดาเมจให้เกินสกิลดาเมจรีดักครับก็เช่นเดียวกันครับถามเพื่อนๆเลยครับว่าเพื่อนของเราในปาร์ตี้เนี่ยมีสกิลดาเมจรีดักเท่าไหร่หลังจากเราดันเกินแล้วค่อยเลือกพิจารณาค่าอื่นๆก่อนตามนี้นะครับคือให้เลือกดาเมจธาตุก่อนให้ดูธาตุก่อนนะครับแล้วก็ขนาดครับแล้วค่อยดูเผ่าให้เกินค่าป้องกันของฝ่ายตรงข้ามครับทำไมโฟกัสกับธาตุก่อนทั้งที่ธาตุเป็นตัวคูณดาเมจที่แย่กว่าเผ่าสาเหตุหลักๆเลยนะครับคือธาตุดันได้ง่ายครับของแต่ละชิ้นเนี่ยให้ตัวคูณพลังโจมตีธาตุที่สูงมากเช่นหน้าลมเนี่ยให้โจมตีธาตุลมถึง 25% ครับประดับไฟให้โจมตีธาตุไฟถึง 24% ต่อชิ้นครับและอย่างค่าป้องกันธาตุของฝ่ายตรงข้ามมักจะสูงกว่าค่าอื่นครับทำให้ต้องโฟกัสการโจมตีธาตุดีๆครับผมและเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยจะสามารถดันค่าต่างๆทะลุค่าป้องกันฝ่ายตรงข้ามแต่ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเพื่อนๆบิวตัวละครดีๆเพื่อนๆจะสามารถดันทะลุค่าป้องกันได้แทบทุกค่าเลยครับหลังจากดันทะลุได้ทุกค่าแล้วค่อยมาเลือกค่าที่อัพแล้วคุ้มค่าครับคือดันเพนกับสกิลดาเมจต่อเป็นต้นครับถ้าหากว่าโดยสรุปเอาตัวเลขง่ายๆเลยเอาแค่ไหนเป็นเกณฑ์อันนี้เป็นคำแนะนำพื้นฐานณแพทปัจจุบันนะครับเป็นตัวละครที่ไวสำหรับกิลวอร์ครับอันนี้คือพื้นฐานที่ตัวละครสายดาเมจที่จะเล่นกิลวอร์ควรมีนะครับถ้าเกิดดาเมจขนาดนี้ก็ฆ่าคนในกิลวอร์พอไหวแล้วครับคือเพื่อนๆต้องมีเจาะเกาะ225%เพนสัก120ครับสกิลดาเมจสัก 90% ตีเผาให้ได้สัก 75% ตีขนาดไม่น้อยกว่า 15% ครับตีธาตุ 50% ครับแต่จะให้ดีเล่นใน66ได้เพื่อนๆต้องดันต่อนะครับเจาะเกราะควร 250% ครับเพน 160% ครับสกิลดาเมจดันขึ้นมาเป็น 120 ให้ได้ครับเผาขนาดธาตุก็ดันขึ้นอีกเล็กน้อยครับแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการไปเล่นในเทียร์ระดับสูงๆครับจะเห็นว่าต้องดันค่าอื่นอีกพอสมควรเลยครับเจาะเกราะเนี่ยอยากให้ดันขึ้นมาถึง270เลยเพนเนี่ยถ้าเป็นไปได้ 200% ครับสกิลดาเมจนะครับ 160% เผาให้ได้สัก 100% ครับขนาดเนี่ยต้องดันขึ้นอีก40ครับและธาตุเนี่ยอย่างน้อยควรมีสัก 100% ครับและถ้าเพื่อนๆต้องการตบตัวระดับท็อปนะครับเบสเพลเยอร์เนี่ยตัวระดับท็อปเนี่ยนะครับแอบเห็นสแตทมานิดหน่อยเห็นแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวระดับท็อปที่เป็นสายซัพพอร์ตถือบอลเนี่ยดาเมจรีดักเขาบางตัวเนี่ยขึ้นไปถึง 240% เลยครับถ้า 240% เนี่ยเพนเพื่อนๆต้องมีประมาณ 250 ครับตัวคูณมันถึงจะเริ่มเห็นผลครับสกิลดาเมจรีดักของตัวระดับนี้นะครับเกือบ 200% เลยครับจึงจำเป็นมากๆเลยที่สกิลดาเมจของเราต้องดันขึ้นไปสูงเช่นเดียวกันครับราคาอื่นๆก็ต้องดันขึ้นไปสูงจนแทบทะลุเลยครับโดยมีหลักการนิดนึงนะครับเพื่อนๆต้องดันค่าเพนนะครับโดยให้ใช้ของฝั่งซ้ายนะครับดันค่าเพนให้สูงที่สุดและใช้ของฝั่งขวาดันสกิลดาเมจให้ได้สูงที่สุดครับมันจะบาลานซ์กันพอดีครับแล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าค่าขนาดนี้มันทำได้ด้วยหรอนั่นแหละครับน้องแมวทำได้ครับพอน้องแมวเนี่ยนะครับเป็นอาชีพที่เวลาขี่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ค่าตัวคูณดาเมจที่สำคัญมา4ค่าเลยครับทั้งเจาะเกราะครับเพนสกิลดาเมจและ Physical Damage Increase หรือ PDI ครับและ4ตัวนี้เป็นตัวคูณดาเมจที่สำคัญทั้ง4ส่วนเลยทำให้น้องแมวเนี่ยได้เพิ่มมาถึงส่วนละ50เลยครับทำให้ดาเมจที่ได้จากน้องแมวเนี่ยพุ่งจุกๆเลยและเป็นอาชีพเดียวนะครับที่ทำดาเมจจนทะลุดาเมจของทะลุพลังป้องกันของฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากๆแน่ๆจากตารางนี้นะครับที่แชมป์ไฮไลท์เหลืองไว้คือเมื่อใดก็ตามที่เราเลือกดันค่าใดค่าหนึ่งแล้วเพื่อนๆอย่าลืมหันกลับไปมองค่าอื่นๆนะครับว่ามันต้องไม่ได้น้อยกว่าสีที่แชมป์ไฮไลท์สีเหลืองไว้เพราะไม่งั้นดาเมจของเราก็จะไม่พุ่งอยู่ดีครับถ้าเพื่อนๆต้องเลือกไอเทมการ์ดหรือของสวมใส่เนี่ยจะทำอย่างไรที่ทำให้ได้ตัวคูณดาเมจดีที่สุดก็แนะนำเลยครับว่าต้องเลือกไอเทมการ์ดหรือของสวมใส่ที่มีตัวคูณดาเมจหลากหลายชนิดอยู่ในอันเดียวกันครับจะให้คุ้มที่สุดครับยกตัวอย่างเช่นการ์ด2ใบนี้ครับคือการ์ดเอเลียนรูนมาสเตอร์ธานาทอสนะครับที่ใส่อาวุธจะให้เพน 10% และ Final Damage 10% การ์ดเดวิลกอเวเนอร์หรือบอสดันแป้งเนี่ยให้สกิลดาเมจ 5% และ Final Damage 10% เห็นไหมครับพอมันให้ตัวคูณดาเมจ2ตัวเนี่ยมันเลยคูณกันสูงมากๆหรือ Curse Armor ครับ Curse Armor ตัวนี้นะครับจ
จะให้ทั้ง Attack เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 20% เจาะเกาะ 16% เพนอีก 15% ออฟแมวยิงไกลก็จะได้ดาเมจยิงไกลอีก 10% ครับจะเห็นว่ามีตัวคูณดาเมจถึง4ชนิดในตัวเดียวกันเลยภาษีก็จะดีกว่าเสื้อนะครับที่เน้นตัวคูณดาเมจค่าใดค่าหนึ่งครับและต่อมาครับอาวุธประจำอาชีพที่ออฟตรงสายครับเช่นไม้แมวของน้องแมวเอลิเนียครับ Star of Bethlehem ที่บวก 15 จะให้ค่าเจาะเกาะ 15% ดาเมจธาตุ 15% PDI 5% เพน 5% สกิลดาเมจที่แรงขึ้นตาม Max SPE และถ้าออฟตรงสายนะครับเป็นออฟยิงไกลที่ติด PDI เพื่อนๆก็จะได้ยิงไกล 10% PDI ประมาณ 3% จะเห็นได้ว่าตัวคูณดาเมจหลายตัวมากๆส่งผลให้ดาเมจท้ายๆรุนแรงมากๆครับโดยสรุปนะครับถ้าเลือกได้นะครับให้พยายามหาการ์ดหรือไอเทมที่ให้ตัวคูณดาเมจมากกว่า2ตัวขึ้นไปครับจะทำให้ดาเมจสุดท้ายสูงมากๆนั่นเองครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปเจาะลึกเรื่อง Physical Damage หรือค่าความเสียหายจากการโจมตีกายภาพครับโดยสรุปนะครับ Key Damage Multiplier แต่ละตัวเนี่ยจะต้องทำให้ทะลุเกินค่าพลังป้องกันและพลังรีดักจากตัวคูณดาเมจส่วนนั้นๆของฝ่ายตรงข้ามให้ได้ครับหลักๆเลยที่พอเล่นได้นะแพทปัจจุบันฉันขอฝากไว้เลยว่า Ignore Depth นะมากกว่า225ครับเพนดันให้เกิน160ครับสกิลดาเมจให้เกิน120อันนี้เล่นสบายครับแล้วก็การดันเนี่ยอย่าเลือกดันค่าใดค่าหนึ่งให้พุ่งสูงเกินไปนะครับเวลราวบิลก็คือเลือกดันค่าต่างๆที่ทะลุดาเมจรีดักของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแนะนำมากๆและถ้าเลือกได้นะครับเอาเอลิเมนต์ก่อนขนาดก่อนเผานะครับค่าความเสียหายจากการโจมตีกายภาพในคลิปนี้ก็วิเคราะห์เจาะลึกเนี่ยโดยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการบิวตัวละครเพื่อนๆให้มีดาเมจที่เวอร์วังและสนุกกับการเล่นเกมนี้มากขึ้นครับและที่สำคัญหากมีข้อผิดพลาดประการใดฉันต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดคุยกันได้หรืออยากให้ฉันทำคลิปเกี่ยวกับอะไรบอกกล่าวกันได้เลยครับยินดีมากๆทำได้ทำไม่ได้อีกเรื่องนะครับสุดท้ายขอฝากช่อง Uncle Gaming เล่นเกมกับลุงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ฉันทำคลิปมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆต่อไปครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ